GA 4532นะครับขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่211นะครับออกจากสถานีรถไฟกรุงเทพพหลโยธินแล้วนะครับรับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกรุงเทพพหลโยธินปลายทางไปตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับขบวนรถธรรมดาขบวนที่211ในช่วงใกล้บ่ายของประจำวันนี้ด้วยนะครับ